โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ฮะวันอังคารดอกไม้สวยๆเนี่ยหลังจากที่เข้าสู่หน้าฝนแล้วมันจะมีแต่ความสวยงามของดอกไม้ให้ชื่นชมแบบนี้แหละดูใบไม้ก็เขียวชอุ่มดอกไม้ก็บานสะพรั่งสดชื่นกันนี่แหละธรรมชาติของเมืองไทยเราตื่นเช้ามาเก็บเกี่ยวความสุขกันฮะสดชื่นช่องจิตเนยสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาเล็กอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม สวัสดีครับตื่นเช้าๆก็กาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งฮะกระตุ้นให้ร่างกายเรานี่มันกระชุ่มกระชวยสักหน่อยแล้วก็เติมเต็มนะสิ่งสวยงามที่อยู่ในธรรมชาติรอบๆตัวเราเนี่ยในสวนของเราเข้าไปในคลังสมองให้มันสดชื่นฮะนะรับเอาสิ่งดีๆฮะนะเช้ามาเราอยากได้ให้สมองเราสดชื่นแล้วก็ต้องรับเอาสิ่งดีๆเนี่ยพามาชมธรรมชาติสวยๆงามๆฮะปลูกไม้ใบก็ใบสวยปลูกไม้ดอกก็ดอกงามเนี่ยมองไปทางไหนมันก็สดชื่นฮะหรือไม้บางอย่างเราต้องการให้ชมดอกแต่ว่าดอกยังไม่มีมันก็สวยงามตรงที่ใบเขียวชอุ่มเนี่ยสดชื่นเลยนะวันนี้ก็มีดอกของพวงครามเริ่มออกดอกกันแล้วนะเนี่ยยังไม่บานเต็มที่แต่ว่าเริ่มแทงช่อดอกออกมาก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเดิมมันจะรกหน่อยนะเล็กก็ตัดแต่งนะตัดแต่งให้มันดูโปร่งให้มันดูโล่งลมพัดโกรกสบายสบายจะดูสดชื่นไปนะนี่แหละเป็นอาหารตาให้เรานะและเป็นอาหารของกระรอกนะเป็นอาหารที่กระรอกกินได้จริงๆนะก็แบ่งๆกันไปอยู่กันยังมีความสุขนะดูธรรมชาติฮะเม็ดกระถินนะกระถินแก่แล้วนะก็เป็นอาหารของกระรอกอีกเม็ดของตะแบกก็เป็นอาหารของกระรอกอีกนะกระรอกชอบกินนี่แหละธรรมชาติถ้าเกิดว่าเรามีอาหารให้เขาหลากหลายนะมันก็ไม่มารบกวนอาหารที่ผลไม้ของเรานะหรือว่ารบกวนก็รบกวนน้อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่อาหารแบบ ผลไม้ของเราเนี่ยนะมันก็จะพุ่งเป้ามาที่อาหารของเราอย่างเดียวนะเพราะนั้นบางทีธรรมชาติเราก็ต้องแบ่งปันกันบ้างนะปลูกไม้ที่ถือว่าแบ่งปันอาหารให้กับสัตว์ป่าด้วยนะทั้งนกทั้งหนูทั้งกระรอกแมลงต่างๆเนี่ยแหละเป็นเช้าก็มีความสุขแบบนี้แหละมาชื่นชมดอกสวยๆพวกนี้เราแค่มองเห็นเราก็มีความสุขแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างนาเล็กเนี่ยนาเล็กเป็นคนปลูกเองมันก็ยิ่งแบบว่าเติมเต็มของความภาคภูมิใจนะทำให้เรามีความสุขยิ่งขึ้นปลูกไว้เนี่ย
ออกดอกกันทั้งปีฮะนะได้ฝนก็ออกดอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะได้เห็นทุกเดือนมันดูแล้วมีความสุขอยากให้ดูใกล้ๆดูความงามใกล้ๆนะนี่ฮะเขาชื่อว่าพวงครามนะดอกออกมาใหม่ๆจะมีสีครามนะแล้วก็เป็นเข้มๆสีม่วงนะพอแก่ก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะแล้วก็ค่อยเป็นสีใบตองแห้งนะแล้วก็ปลิวร่วงไปเรื่อยๆนะนี่แหละฮะธรรมชาติที่สวยงามยิ่งดูยิ่งเพลิดเพลินฮะดูแล้วมีความสุขอ่ะสำหรับเช้านี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ